กราบสวัสดีอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะครับกับผมนายธีรพัฒน์นินเปี่ยมนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือสาขาวิชาเทคโนโลยีวิศวกรรมออกแบบเครื่องกลนะครับวันนี้ผมจะมานำเสนอกรรมวิธีการผลิตชิ้นงานด้วยเครื่องจักรกล CNC นะครับก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับความหมายของ CNC ก่อนเลยนะครับ C ตัวแรกย่อมาจากคอมพิวเตอร์หมายถึงคอมพิวเตอร์ที่ติดตั้งอยู่บนเครื่องจักร N ย่อมาจาก Numerical หมายถึงตัวเลขตัวอักษรโค้ดหรือสัญลักษณ์ต่างๆนะครับส่วน C ตัวสุดท้ายย่อมาจาก Control หมายถึงการควบคุมโดยกำหนดค่าหรือตำแหน่งจริงที่ต้องการเพื่อให้เครื่องจักรทำงานได้ตามค่าที่กำหนดนะครับดังนั้น CNC ซึ่งย่อมาจาก Computer Numerical Control คือระบบการควบคุมเครื่องจักรแบบมีคอมพิวเตอร์ที่มีความสามารถสูงเพิ่มเข้าไปภายในระบบทำให้สามารถจัดเก็บข้อมูลที่ป้อนเข้าในระบบ CNC และประมวลผลข้อมูลเพื่อนำข้อมูลหรือผลลัพธ์ที่ได้ไปควบคุมเครื่องจักรนะครับต่อไปเป็นความเป็นมาของเครื่องจักร CNC นะครับเครื่องจักร CNC เริ่มมีการพัฒนามาตั้งแต่ปีคศ1960โดยประมาณโดยพัฒนามาจากระบบ NC หรือมีการควบคุมด้วยระบบตัวเลขซึ่งเป็นลักษณะกึ่งอัตโนมัติคือการเคลื่อนที่ในแกนต่างๆจะเคลื่อนที่ไปตามระยะที่เราป้อนเข้าไปในแต่ละครั้งแต่หลังจากนั้นได้มีการพัฒนาชุดคำสั่งต่างๆขึ้นมาเป็นโปรแกรม ทำให้ทำงานได้สะดวกมากขึ้นเพราะว่าเราไม่ต้องไปป้อนคำสั่งทุกๆครั้งเพื่อสั่งให้เครื่องจักรเคลื่อนที่แต่ชุดคำสั่งนี้จะทำงานตามคำสั่งตั้งแต่ต้นจนจบที่เราต้องการโดยปัจจุบันชุดคำสั่งดังกล่าวจะมีการพัฒนาไปมากนอกจากจะควบคุมการเคลื่อนที่ของ CNC แล้วยังมีหน้าที่ควบคุมฟังก์ชันต่างๆของเครื่อง CNC ได้ด้วยซึ่งชุดคำสั่งนี้เราเรียกว่า G code หรือ M code นะครับ ต่อไปเป็นหลักการทำงานของเครื่องจักรกล CNC เครื่องจักรกล CNC จะทำงานได้นั้นระบบควบคุมของเครื่องจะต้องได้รับคำสั่งเป็นภาษาที่ระบบควบคุมเข้าใจว่าจะให้เครื่องจักรทำอะไรดังนั้นจึงจำเป็นต้องป้อนโปรแกรมเข้าไปภายในระบบควบคุมของเครื่องเมื่อระบบควบคุมของเครื่องเข้าใจแล้วก็จะแปลงรหัสจากโปรแกรมให้กลายเป็นสัญญาณไฟฟ้าเพื่อนำไปควบคุมเครื่องจักรกลครับและนี่ก็คือตัวชุดควบคุมนะครับชุดควบคุมจะต้องรับคำสั่งมาจากโปรแกรม เมื่อชุดควบคุมรับคำสั่งจากตัวโปรแกรมและทำการแปลงข้อมูลจนเข้าใจแล้วก็จะแปลงข้อมูลที่ได้จากโปรแกรมเนี่ยให้แปลงเป็นพลังงานให้แปลงเป็นสัญญาณไฟฟ้าเพื่อสัญญาณไฟฟ้าจะได้ไปขับให้เครื่องจักร CNC ทำงานครับต่อไปเป็นเนื้อหาสำคัญก็คือการขึ้นรูปชิ้นงานด้วยเครื่องจักรกล CNC นะครับหัวข้อแรกเรามาพูดถึงลักษณะการเคลื่อนที่ก่อนนะครับว่าการที่ทูลเคลื่อนที่จากตำแหน่งหนึ่งไปยังอีกตำแหน่งหนึ่งเนี่ยทำได้อย่างไร ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมดสองแบบนะครับนั่นก็คือแบบ Absolute และแบบ Increment เรามาดูแบบ Absolute กันก่อนเลยนะครับจากรูปนี้นะครับจุดเริ่มต้นจุดสตาร์ทเริ่มต้นที่จุด A นะครับจุด A อยู่ที่พิกัด00นั่นก็คือจุด Origin ต่อไปเราจะเคลื่อนที่จากจุด A ไปจุด B แบบ Absolute เนี่ยจำไว้เสมอเลยครับว่าการบอกพิกัดเนี่ยจะอิงจากตำแหน่ง Origin เสมอดังนั้นการเคลื่อนที่จากจุด A ไปจุด B เราก็ต้องบอกพิกัดจุด B ได้เท่ากับ x เท่ากับ0และ y เท่ากับ40นะครับต่อไปเราเคลื่อนที่จากจุด B ไปจุด C เราก็บอกพิกัดตำแหน่งของจุด C โดยอิงจากจุด origin เสมอดังนั้นพิกัดของจุด C ก็จะกลายเป็น x เท่ากับ10และ y เท่ากับ60นะครับดูต่อเลยครับก็คือต่อไปจะเป็นการเคลื่อนที่จากจุด C ไปจุด D เราก็ต้องบอกพิกัดของจุด D โดยอิงจากตำแหน่งของ origin ก็คือจุด A จุดเริ่มต้นเราก็จะได้พิกัดของจุด D เท่ากับ x เท่ากับ50และ y เท่ากับ60นะครับและนี่ก็คือแบบ absolute นะครับแบบต่อไปแบบ increment แบบ increment มันเริ่มต้นที่จุดแรกก็คือจุด A ครับจุด A เริ่มต้นที่จุด00เคลื่อนที่ไปที่จุด B แบบ increment เนี่ยจะไม่เหมือนกับ absolute ตรงที่ว่า increment จะไม่ได้อิงตำแหน่งจากจุด origin เสมอแต่จะอิงจากจุดล่าสุดที่เพิ่งเคลื่อนที่มาดูกันเลยนะครับก็คือดูตัวอย่างก็คือจุดแรกคือจุด A เคลื่อนที่ไปหาจุด B เราก็ต้องบอกพิกัดตำแหน่งของจุด B โดยเทียบจากจุด A ดังนั้นพิกัดของจุด B ก็เลยจะได้เป็น x เท่ากับ0และ y เท่ากับ40ต่อไปเป็นการเคลื่อนที่จากจุด B ไปจุด C เราก็จะต้องอิงจากจุด B นะครับไม่ได้อิงจากจุด A เหมือนแบบ absolute แล้วแบบ increment ก็คือการอิงจากจุดล่าสุดที่เพิ่งผ่านมาดังนั้นพิกัดของจุด C ก็เลยจะกลายเป็น x เท่ากับ10และ y เท่ากับ40ต่อไปเคลื่อนที่จากจุด C ไปจุด D จุด D ก็ต้องอิงจากจุด C อีกไม่ได้อิงจากจุดเริ่มต้นดังนั้นพิกัดของจุด D ก็เลยจะกลายเป็น x เท่ากับ40และ y เท่ากับ0ครับนี่ก็คือลักษณะ2แบบที่แตกต่างกันครับ
ไปเป็นข้อดีในการกำหนดแบบ absolute และข้อดีของการให้ขนาดแบบ increment นะครับข้อที่1ก็คือของ absolute ข้อที่1ก็คือง่ายต่อการกำหนดตำแหน่งการตรวจสอบและแก้ไขเพราะไม่มีการคำนวณหรือการอ่านค่าใดโดยตรงจากแบบ2ความผิดพลาดจากการเขียนโปรแกรมหรือจากการกำหนดจุดผิดๆจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเฉพาะจุดเท่านั้นค่าความคลาดเคลื่อนของขนาดน้อยความคลาดเคลื่อนนี้เป็นผลมาจากความคลาดเคลื่อนของกลไกการเคลื่อนที่ของเครื่องจักรต่อไปข้อดีของการให้ขนาดแบบ increment การให้ขนาดแบบ increment ก็คือสามารถนำไปใช้ใน ซับเราตินหรือมาโครได้สะดวกนะครับ2ไม่ต้องแก้ไขทั้งโปรแกรมเมื่อมีการเปลี่ยนจุดอ้างอิงไปเป็นตำแหน่งอื่นนะครับต่อไปจะเป็นการเขียนวงกลมและเส้นโค้งนะครับจะมีทั้งหมดด้วยกันทั้งหมด3แบบก็คือแบบมาพูดถึงแบบที่1ก่อนนะครับแบบที่1ก็คือแบบ IJK แบบ IJK จะเป็นการกำหนดโคออร์ดิเนตของจุดศูนย์กลางของวงกลมเมื่อเทียบกับตำแหน่งของจุดเริ่มต้นของส่วนโค้งของวงกลมนี่จำตรงนี้ให้ดีนะครับก็คือแบบ IJK คีย์หลักก็คือจะเป็นการกำหนดโคออร์ดิเนตของจุดศูนย์กลางของวงกลมเมื่อเทียบกับตำแหน่งเริ่มต้นของส่วนโค้งของวงกลมโดยใช้โคออร์ดิเนต IJK ซึ่งเทียบระยะห่างเป็น increment จากจุดเริ่มต้นวิธี IJK นี้ใช้ได้ทั้งโปรแกรมที่เป็นแบบ absolute และแบบ increment นะครับโดย coordinate i เป็นระยะจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดศูนย์กลางในแนวขนานกับแกน x j ก็จะเทียบกับแกน y และ k ก็จะเทียบกับแกน z นะครับต่อไปจะเป็นตัวอย่างการเขียนส่วนโค้งหรือวงกลมแบบ IJK นะครับโดยเขียนส่วนโค้งในข้อนี้ก็คือกำหนดตำแหน่งแบบ absolute จากรูปก็ให้เริ่มต้นจากจุด A และไปสิ้นสุดที่จุด B นะครับก่อนอื่นเราต้องมากำหนดพิกัดตำแหน่งของจุด A และจุด B ก่อนซึ่งพิกัดจุดของจุด A ก็จะได้ค่า x เท่ากับ0และค่า z เท่ากับ20ส่วนตำแหน่งพิกัดของจุด B เราจะได้ค่า x เท่ากับ20และค่า z เท่ากับ0นะครับเมื่อได้พิกัดของ2จุดนี้แล้วต่อไปเราก็ต้องบอกค่า i และค่า k ซึ่งการบอกค่า i และค่า k นั้นผมได้บอกไว้ในสไลด์ที่แล้วนะครับก็คือการกำหนดระยะอิงจากจุดเริ่มต้นของส่วนโค้งเทียบกับจุด origin ก็คือจุดศูนย์กลางของวงกลมดังนั้นค่า i และค่า k ข้อนี้ค่า i ก็จะได้เป็น i เท่ากับ0เพราะ i เทียบกับแกน x และได้ k เท่ากับ-20เพราะ k เทียบกับแกน z ทำไมถึงติดลบเพราะว่าการบอกแบบ IJK เนี่ยเราจะต้องเทียบจากจุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้และไปเทียบกับจุดศูนย์กลางหรือจุดศูนย์กลางของส่วนโค้งซึ่งมีทิศทางมาทางด้านนี้ซึ่งมีทิศสวนกับด้านบวก z ดังนั้นค่าที่ได้ก็เลยต้องติดลบ20ครับต่อไปเป็นแบบที่2นะครับแบบที่2ก็คือแบบ PQ แบบ PQ ก็คือเป็นแบบ Coordinate PQ จะใช้เฉพาะกับเครื่องกึ่งเท่านั้นนะครับและเฉพาะคอนโทรลเลอร์บางรุ่นเท่านั้นโดยมี Coordinate P เป็นระยะจากจุด Origin ไปยังจุดศูนย์กลางในแกน x และ Coordinate Q เป็นระยะจาก Origin ไปยังจุดศูนย์กลางในแกน z ดังนั้น Coordinate P และ Q เป็นตำแหน่งศูนย์กลางเมื่อเทียบกับ Origin หรือเป็นแบบ Absolute โดย Coordinate P ขนานกับแกน x และ Coordinate Q ขนานกับแกน zทิศทางบวกของ p และ q มีทิศทางเดียวกับ coordinate x และ z ตามลำดับต่อไปจะเป็นตัวอย่างของแบบ pq นะครับโดยรูปภาพที่ใช้ก็คือรูปนี้และมีโจทย์ว่าคือเริ่มต้นจากจุด A และไปสิ้นสุดที่จุด E ก่อนอื่นเรามาบอกพิกัดของจุด A ก่อนนะครับเอาแบบ absolute ก่อนนะครับพิกัดของจุด A ก็คือ x จะเท่ากับ0และ z จะเท่ากับ0ส่วนพิกัดของจุด B จุด B x เท่ากับ5และ z เท่ากับ-5นะครับเมื่อได้พิกัดของ2เส้นนี้แล้วพิกัดของ2จุดนี้แล้วต่อไปเราก็จะต้องมาบอกค่า p และ q ซึ่งค่า p และ q นั้นจะเป็นค่าที่เทียบกับซึ่ง p และ q จะเป็นค่าที่เทียบระหว่างจุดศูนย์กลางของวงกลมเทียบกับจุด origin นะครับซึ่งในข้อนี้จะได้ค่า p เท่ากับ0และ q เท่ากับ-5นะครับต่อไปเราก็มาดูการเคลื่อนที่จากจุด B ไปจุด C จุด B เราได้บอกพิกัดไว้เรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็เพียงแค่บอกพิกัดของจุด C ซึ่งพิกัดของจุด C ในข้อนี้ก็จะได้ x เท่ากับ5และ z เท่ากับ-10
สังเกตจากตรงนี้ครับตรงนี้ไม่ได้เป็นส่วนโค้งครับตรงนี้เป็นแค่เส้นตรงส่วนของเส้นตรงดังนั้นเราจึงไม่จำเป็นจะต้องบอกค่า p และค่า q นะครับต่อไปเป็นการเคลื่อนที่จากจุด C ไปจุด D พิกัดของจุด C เราได้บอกไว้แล้วต่อไปเรามาบอกพิกัดของจุด D นะครับพิกัดของจุด D ก็คือ x เท่ากับ 11.928 และ z เท่ากับ-14ตรงนี้เราต้องการจะเขียนส่วนโค้งดังนั้นเราจึงต้องบอกค่า p และค่า q ด้วยซึ่งค่า p และค่า q จะเป็นค่าที่เทียบจาก origin นะครับก็คือศูนย์กลางของวงกลมเทียบกับ origin ดังนั้นค่า p ที่ได้ก็จะเท่ากับ5และค่า q ที่ได้เท่ากับ-18ต่อไปเป็นการเคลื่อนที่ไปจุด E ก็จะเป็นการเคลื่อนที่แบบเส้นตรงธรรมดาไม่มีอะไรนะครับต่อไปเรามาดูแบบ increment บ้างแบบ increment พิกัดของจุด A ก็เหมือนเดิมก็คือ x เท่ากับ0 z เท่ากับ0ต่อไปพิกัดจุด B ก็คือ x เท่ากับ5 z เท่ากับ-5การบอกค่า p และค่า q ก็ p ก็เท่ากับ0 q ก็เท่ากับ-5ต่อไปเป็นการเคลื่อนที่จากจุด B ไปจุด C จุด B ไปจุด C จุด B ก็ได้บอกไว้แล้วต่อไปพิกัดของจุด C พิกัดของจุด C ก็จะได้ค่า x เท่ากับ0และค่า z เท่ากับ-5นะครับก็ไม่ต้องบอกค่า p และค่า q เพราะเป็นเส้นตรงต่อไปเป็นการเคลื่อนที่จากจุด C ไปจุด D แล้วก็บอกตำแหน่งพิกัดของจุด D ซึ่งพิกัดของจุด D นี้ตอนนี้เรากำลังทำ increment อยู่นะครับดังนั้นเราก็ต้องบอกพิกัดของจุด D แบบ increment ซึ่งแบบ increment ก็คือเป็นการอิงจากจุดล่าสุดที่เพิ่งผ่านมาไม่ใช่การอิงจากจุด origin นะครับดังนั้นพิกัดของจุด D เราได้ค่า x เท่ากับ 6.928 และค่า z เท่ากับ-4ต่อไปเราต้องการเขียนส่วนโค้งเราก็จำเป็นจะต้องบอกค่า pq ซึ่งจำไว้เสมอเลยนะครับไม่ว่าเราจะให้ขนาดของจุดต่างๆแบบ absolute หรือแบบ increment การบอกตำแหน่ง pq จะต้องอิงจาก origin เสมอดังนั้นณตำแหน่งตรงนี้ค่า p ก็เลยได้เท่ากับ5และค่า q ก็เลยได้เท่ากับ-18เหมือนเช่นกับวิธี absolute นะครับต่อไปเป็นการเคลื่อนที่จากจุด D ไปจุด E ก็เป็นเส้นตรงไม่มีอะไรนะครับต่อไปเป็นแบบที่3คือแบบ R นะครับแบบ R จะเป็นการกำหนดเส้นทางการเดินส่วนโค้งของวงกลมโดยใช้รัศมี R โปรแกรมในคอนโทรลเลอร์จะทำการค้นหาจุดศูนย์กลางให้โดยอัตโนมัติโดยป้อนค่าตำแหน่งของจุดสิ้นสุดและค่า R ไปคือแบบที่ผ่านๆมาเราจะต้องป้อนค่า x ค่า z หรือค่าพวก i j k หรือค่า p q เป็นเซนเตอร์นะครับแต่ข้อนี้เราป้อนแค่ค่า r กับพิกัดสุดท้ายเราก็จะได้จุดได้ส่วนโค้งที่เราต้องการแล้วซึ่งในกรณีนี้จะใช้ได้แค่คอนโทรลเลอร์บางรุ่นเท่านั้นนะครับเอาเป็นตัวอย่างของแบบ R นะครับโดยจากรูปก็คือให้เริ่มต้นจากจุด A แล้วไปสิ้นสุดที่จุด A อีกครั้งในทิศทวนเข็มนาฬิกาทวนเข็มนาฬิกาก็คือทิศทางนี้นะครับมาบอกพิกัดต่างๆก่อนเลยนะครับก็คือต้องมาบอกพิกัด A ก่อน A ก็คือจะเริ่มต้นที่ x เท่ากับ12และ y เท่ากับ0นะครับต่อไปบอกพิกัด B B x เท่ากับ12 y เท่ากับ5นะครับตรงนี้เป็นแค่เส้นตรงก็ไม่จำเป็นต้องบอก r ต่อไปเป็นการเคลื่อนที่จากจุด B ไปจุด C ก็บอกพิกัดของจุด C พิกัดของจุด C ก็จะได้เป็น x เท่ากับ9และ y เท่ากับ8นะครับและตรงนี้เราเห็นเป็นส่วนโค้งดังนั้นเราจึงต้องบอกค่า r ด้วยซึ่งค่า r ก็คือ3เราบอกแค่จุดพิกัดของจุด C ก็คือพิกัดสุดท้ายกับค่า r ทางเครื่องก็จะทำการหาเซนเตอร์ให้เราเองเลยแค่นี้เราก็ได้ส่วนโค้งมาแล้วครับต่อไปจากจุด C ไปหาจุด D ก็บอกพิกัดของจุด D พิกัดของจุด D ก็จะได้เป็น x เท่ากับ-4และ y เท่ากับ8เป็นเส้นตรงแล้วก็ไม่ต้องบอก r ต่อไปจาก D ไป E ก็บอกพิกัดของจุด E กับค่า r ที่ต้องการพิกัดของจุด E ก็คือ x เท่ากับ-5และ y เท่ากับ7 r ก็คือ1แค่นี้ก็ได้ส่วนโค้งมาแล้วครับต่อไปเป็นการเคลื่อนที่จากจุด E มาหาจุด F ก็บอกพิกัดของจุด F F พิกัด x ก็คือ-5 y ก็คือ-4ตรงนี้ก็เป็นเส้นตรงไม่ต้องบอกค่า r ต่อไปเคลื่อนที่จาก F มา G เป็นส่วนโค้งเราก็ต้องบอกพิกัดของจุด G และค่า r ซึ่งพิกัดของจุด G ก็จะได้เป็น x เท่ากับ-1และ y เท่ากับ-8ค่า r ก็คือ4แค่นี้ก็ได้ส่วนโค้งตรงนี้นะครับต่อไปก็ทำเหมือนเดิมก็จะได้ส่วนโค้งที่เราต้องการครับไปเป็นหัวข้อใหม่เลยนะครับก็คือภาษาของโปรแกรม NC มาพูดถึงตัวแรกก็คือก็1องค์ประกอบของ
องค์ประกอบและโครงสร้างของโปรแกรมองค์ประกอบของโปรแกรม NC จะมีลักษณะเหมือนกับโปรแกรมคอมพิวเตอร์ทั่วไปนะครับโดยมีศัพท์เรียกเฉพาะเมื่อเทียบกับภาษาคอมพิวเตอร์ต่อไปนี้ก็คือนี่จะเป็นตารางเทียบระหว่างภาษาคอมกับภาษา NC นะครับในภาษาคอมที่เราเรียกว่าบรรทัดก็คืออย่างเช่นดูตามเมาส์นะครับนี่คือบรรทัดที่1บรรทัดที่2บรรทัดที่3ใน NC เนี่ยจะเรียกว่าบล็อกที่1บล็อกที่2บล็อกที่3ส่วนคำสั่งในภาษาคอมอย่างเช่นตัวนี้คำว่าพาก็คือ1คำสั่งคำว่าสาก็คือ1คำสั่งคำว่าของก็คือ1คำสั่งในโปรแกรม NC เราจะเรียกว่า1 word 2 word 3 word แบบนี้นะครับเดี๋ยวไปดูตัวอย่างในสไลด์ถัดไปก็จะเข้าใจมากขึ้นนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับก็คือตัวอย่างของ NC โปรแกรมนี่คือลักษณะหน้าตาของ NC โปรแกรมนะครับจะเห็นได้ว่า NC โปรแกรมจะประกอบไปด้วยหลายๆบล็อกหรือบรรทัดนะครับแต่ละบล็อกจะประกอบไปด้วยหลายๆ word หรือคำสั่งต่างๆดังนั้นตัวอย่างนี้จะเป็นการแสดงโปรแกรมของ3บล็อกก็คือ3บล็อกก็คือ3บรรทัดนั่นเองนะครับโดยบล็อกที่1ก็คือจะประกอบไปด้วย n1 g90 f 0.5 s 200 t1 m3 ซึ่งในบล็อกที่1นี้จะมีไว้ทั้งหมด6 word นะครับก็นี่คือ1 2 3 4 5 6ซึ่งแต่ละ word เนี่ยจะประกอบไปด้วยตัวโค้ดหรือเป็นตัวอักษรนะครับเนี่ย n g f s t m และตัวเลขก็คือ1 90 0.5 200 1และ3นะครับนี่คือส่วนประกอบของ NC โปรแกรมซึ่งโค้ดต่างๆที่ใช้ใน NC โปรแกรมนี้สามารถแยกออกเป็น3ประเภทนะครับนั่นคือเป็นโค้ดคำสั่งควบคุมโปรแกรมโค้ดคำสั่งทางเลขาคณิตและโค้ดคำสั่งทางเทคนิคซึ่งโค้ดตัวแรกก็คือโค้ดคำสั่งการควบคุมโปรแกรมก็คือจะเป็นล็อกด้านหน้านี้นะครับก็จะเป็นตัวที่บอกว่าตอนนี้เราอยู่ในบรรทัดที่เท่าไหร่แล้วทำงานมาถึงช่วงไหนแล้วต่อไปเป็นโค้ดคำสั่งทางเลขาคณิตตัวนี้ก็คือจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า G code นะครับส่วนข้างหลังนี้จะเป็นโค้ดคำสั่งทางเทคนิคเราจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า M code ต่อไปจะเป็นการให้ความหมายของ G code และ M code นะครับตัวแรกมาพูดถึง G code ก่อนเลย G code เป็นคำสั่งที่ทำให้ระบบควบคุมหรือคอนโทรลเลอร์สั่งการให้เครื่องจักร CNC ทำการแมชชีนให้เป็นรูปทรงเรขาคณิตตามความต้องการโดยในการแมชชีนใดๆคอนโทรลเลอร์จะต้องทราบทิศทางและตำแหน่งการเคลื่อนที่ของทูลลักษณะการเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงหรือเป็นเส้นโค้งหน่วยความยาวที่ใช้และบอกตำแหน่งการเคลื่อนที่แบบ absolute หรือแบบ increment เป็นต้นนะครับ G code จึงจัดเป็นฟังก์ชันเตรียมการหรือเป็นการเตรียมข้อมูลของการเคลื่อนที่ที่ให้ได้รูปทรงเรขาคณิตเพื่อป้อนให้แก่คอนโทรลเลอร์ครับต่อไปเป็น M code นะครับ M code นอกเหนือจาก G code แล้วจะต้องมีคำสั่งอื่นๆที่เครื่องจักรกล CNC ต้องใช้ในกระบวนการแมชชีนเช่นการใช้สปินเดิลหมุนในทิศทางที่ต้องการการเปลี่ยนทูลการใช้น้ำหล่อเย็นการหยุดสปินเดิลและการหยุดโปรแกรมเป็นต้นนะครับโดยคำสั่งเหล่านี้จะกำหนดให้ใช้เป็น M code ดังนั้น M code คือคำสั่งอื่นๆที่เกี่ยวกับการควบคุมกลไกการทำงานของ CNC ที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ของทูลนะครับการเคลื่อนที่ของทูลก็คือ G code นั่นเองนะครับ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างคำสั่ง C code และ M code นะครับมาดู M code ก่อนเลยครับก็คือเป็นตัวนี้ก็คือเป็นควบคุมสปินเดิลและการเปลี่ยนทูลนะครับจะใช้ M03 ก็คือสปินเดิลหมุนตามเข็ม M04 ก็สปินเดิลหมุนทวนเข็ม M06 ก็เปลี่ยนทูลส่วน M code ที่ใช้ควบคุมการจับชิ้นงานก็คือ M10 ก็จับชิ้นงานที่หัวจับแต่ M11 ก็หัวจับปล่อยชิ้นงานอันนี้เป็นต้นนะครับ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างของ G code ก็คือ G00 ก็เป็นการเคลื่อนที่เร็วเข้าหาตำแหน่ง G00 นี้จะใช้ในกรณีที่ไม่ได้กินเนื้อชิ้นงานนะครับมีดมีดหรือทูลไม่ได้กัดหรือกินเนื้อชิ้นงานเข้าไปก็จะใช้ G00 ต่อไปเป็น G01 เป็นการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงตามอัตราที่ป้อนที่กำหนดต้องป้อนค่าความเร็วในการกินเนื้อชิ้นงานนะครับก็เลยจะต้องใช้ G01ต่อไปเป็น G02 ก็เป็นการเคลื่อนที่แนวโค้งตามเข็มนาฬิกา G03 ก็การเคลื่อนที่แนวเส้นโค้งทวนเข็มนาฬิกาอย่างนี้เป็นต้นนะครับต่อไปเป็นโค้ดอื่นๆที่ใช้นะครับโค้ดในแต่ละ word นอกเหนือจาก G code และ M code แล้วยังประกอบไปด้วยโค้ดอื่นๆอีก7ประเภทนั่นก็คือตัวที่1เลขที่บล็อกก็คือตัว n ตัวที่2ตำแหน่งหรือระยะทางความยาวก็จะใช้เป็น x y หรือ z
ตำแหน่งจุดศูนย์กลางวงกลมก็ใช้เป็น i j k ความเร็วสปินเดิลหรือความเร็วตัดก็จะใช้เป็น s และ v ความเร็วฟีดก็ใช้เป็นตัว f เลขที่ทูลก็ใช้เป็นตัว t และอื่นๆก็อาจจะมี b d หรือ o เป็นต้นนะครับต่อไปจะเป็นตัวอย่างการเขียนโค้ดเพื่อผลิตชิ้นงานนะครับโดยให้กำหนดพิกัดแบบ absolute โดยแบบสั่งผลิตชิ้นงานก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่คือภาพ font view และภาพ side view โดยมีมีดกัดอยู่บริเวณนี้แล้วก็มีแกน x กับแกน y ซึ่งชิ้นงานดิบที่ใช้ก็จะเป็นยาว90กว้าง50และสูง10และมีดกัดมี diameter 6มิลนะครับเรามาดูวิธีการเขียนโค้ดเพื่อผลิตชิ้นงานชิ้นนี้กันเลยนะครับก่อนอื่นเราต้องเปิดเครื่องก็คือ M08 ก่อนเลยนะครับต่อไปบล็อกต่อไปก็คือ M03 ก็คือให้สปินเดิลหมุนตามเข็มนาฬิกา S2000 ก็คือความเร็วรอบ 2000 นะครับต่อไป G01 ก็คือเคลื่อนที่ด้วยอัตราป้อนที่กำหนด Z4 ก็คือเคลื่อนที่ด้วยความอัตราป้อนที่กำหนดไปที่ Z เท่ากับ4แกน Z ก็คือแกนที่พุ่งไปด้านหลังหรือพุ่งมาด้านหน้านะครับซึ่งด้านหน้าก็เป็นบวก Z4 ก็คือเคลื่อนที่มาด้านหน้าก็คืออยู่เหนือชิ้นงานออกมาเนี่ย4มิลต่อไปเราก็ใช้ G01 แล้วเคลื่อนที่ไปที่ x เท่ากับ48แล้ว y เท่ากับ0ก็คือจะเคลื่อนที่จากตำแหน่งนี้ที่สูงห่างออกมา4มิลมาอยู่ณตำแหน่งตรงนี้นะครับตำแหน่งตรงนี้ต่อไปก็ดูต่อไปเลยก็คือ g เท่ากับต่อไปก็คือเป็น G01 z ลบ2ก็คือลงไปตรงนี้ก็คือลงไปเลยเนื้อชิ้นงานไปได้2มิลครับ x z แล้วก็ลบ2ก็คือกินเนื้อชิ้นงานลงไป2มิลต่อไปก็เป็น G01 แล้วก็ y 556ก็เคลื่อนที่ไปตาม y 56มิลก็คือไปอย่างนี้56ก็คือมาตำแหน่งที่56นะครับต่อไปเคลื่อนที่ G01 Z4 ก็คือเคลื่อนที่ขึ้นมาเหนือชิ้นงาน4มิลอีกแล้วก็ใช้ G01 X0 Y28 ก็จะเคลื่อนที่ไปที่ตำแหน่ง X0 Y28 ก็คือเคลื่อนที่มาที่ตำแหน่งตรงนี้ต่อไปก็ใช้ G01 Z2 กินเนื้อชิ้นงานลงไป2มิลอีกแล้วก็เคลื่อนที่ไปที่ X96 X96 ก็จะเคลื่อนที่กินชิ้นงานมาทิศทางนี้นะครับมาเรื่อยๆจนถึงตำแหน่ง X96 ต่อไปก็เคลื่อนที่ใช้ G01 Z4 ก็คือขึ้นมาเหนือชิ้นงานอีก4มิลและ G01 X0 Y0 ก็คือจะเคลื่อนที่มาที่ตำแหน่งเดิมก็คือตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็ M30 ก็คือทำการปิดเครื่องและนี่ก็คือตัวอย่างการผลิตชิ้นงานด้วยเครื่องจักรกล CNC นะครับสุดท้ายนี้ผมก็ขอปิดการนำเสนอแล้วก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยวิดีโอตัวอย่างแสดงกรรมวิธีการผลิตชิ้นงานด้วยเครื่องจักรกล CNC ครับขอบคุณครับ